แนะนำซีรีส์ทานท้ายซีซั่น2 Seven Years of Love เจอกันอีกแล้วนะครับกับการแนะนำซีรีส์จาก Wiflix วันนี้มาถึงเรื่องทานท้ายซีซั่น2เกลียดนักมาเป็นที่รักกันซะดีๆภาค2ซึ่งในภาคแรกนั้นกระแสเรื่องนี้ดีมากดีจนมิวกราฟที่รับบทนำในเรื่องดังเป็นพลุแตกในชั่วค่ำคืนและหลายๆตอนที่ออกอากาศก็ติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งของโลกด้วยซึ่งถือเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกก็ได้นะครับที่สร้างปรากฏการณ์ดังกล่าวและแฟนๆซีรีส์รวมถึงแฟนๆคู่จิ้นพี่มิวน้องกราฟก็เรียกร้องให้มีภาค2มากเหลือเกินทางซีรีส์จึงได้เปิดตัวภาคที่2นะครับในงานมีตติ้งไปเรียบร้อยแล้วและได้รับการตอบรับอย่างดีมากโดยซีรีส์ในภาค2นั้นมาในคอนเซปต์ที่ว่า Seven Years of Love โดยเรื่องราวจะเป็นภาคต่อความรักของทานและก็ถ่ายนะครับเมื่อผ่านไป7ปีผมมองว่าเนื้อหาในส่วนนี้น่าจะมาจากหนังสือในตอนพิเศษที่ชื่อว่าอาถรรพ์7ปีโดยตัวนิยายตอนนี้มีคำโปรยที่ว่าความรักของนายทาราและทิวัฒน์ดำเนินมาจนถึง7ปีเต็มผ่านพ้นอะไรมาด้วยกันมากมายแต่ระยะเวลาไม่เคยทำให้อุปสรรคลดน้อยลงไปเลยและเมื่ออุปสรรคครั้งนี้มาในรูปแบบของเด็กหนุ่มสุดหล่อที่หวังจะเข้ามาเกี่ยวหัวใจคนหัวเมียอย่างนายทาราของเราจะทำเช่นไรไหนจะถึงเวลาแล้วที่ทิวัฒน์จะต้องเลือกระหว่างความรักหรือครอบครัวที่ต้องกลับไปดูแลความรักครั้งนี้จะทำให้พวกเขาก้าวผ่านมันไปด้วยกันอีกครั้งหรือถึงคราวที่พวกเขาจะต้องยอมแพ้กันแน่ตามความเชื่อในเรื่องอาถรรพ์7ปีนั้นความรักมักจะเจออุปสรรคครั้งใหญ่เมื่อพิสูจน์รักแท้ซึ่งเฮียทานและซอไทอาจจะเจอศึกหนักก็เป็นได้นะครับและจากคำโปรยของนิยายนั้นเรื่องราวที่ถ่ายทอดออกมาก็ค่อนข้างเข้มข้นอยู่เอาเรื่องทีเดียวเพราะหลายๆประโยคนั้นสำคัญมากนะครับเช่นระยะเวลาไม่เคยทำให้อุปสรรคลดน้อยลงไปใช่แล้วครับในภาคแรกกว่าที่ทั้งคู่จะรักกันได้นั้นก็ทำเราลุ้นแล้วลุ้นอีกทั้งเรื่องของที่ท้ายมีปมในวัยเด็กกับเกย์แล้วต้องมาอยู่ในห้องเดียวกับทานอีกเรื่องหลงเพื่อนสนิทผู้แสนร้ายกาจของทานเรื่องของต้าหนุ่มน้อยที่ตกเป็นเหยื่อในความรักนั้นแต่ละเรื่องมันก็หนักหนาสาหัสไม่น้อยอยู่ทีเดียวนะครับแล้วก็นี่ผ่านมา7ปีแล้วต้องเจออะไรกันอีกมากมายอย่างแน่นอนและประโยคถัดมาที่ว่าเมื่ออุปสรรคครั้งนี้มาในรูปแบบของเด็กหนุ่มสุดหล่อที่หวังจะเข้ามาเกี่ยวหัวใจคนหวงเมียอย่างนายทาราจะทำเช่นไรงานนี้มีมือที่3อย่างแน่นอนเรื่องนี้นะครับจะต้องมีมือที่3แต่ว่าชื่ออะไรนั้นใครรู้บ้างครับบอกเราหน่อยนะครับเด็กคนนี้จะต้องเป็นเด็กหนุ่มหน้าตาดีแล้วก็ต้องเข้ามาเกี่ยวแน่นอนนะครับทานคนห่วงเมียจะรับมือเช่นไรนั่นแสดงว่าเด็กหนุ่มที่จะมาสร้างปัญหาในครั้งนี้ต้องเข้ามาหาท้ายอย่างแน่นอนอะไรกันเป็นเหตุทำให้เด็กคนนี้เลือกที่จะเข้ามาหาไทยคนเลือดร้อนที่ห่วงสามีมากเหมือนกันเรื่องนี้ยังเป็นประเด็นที่เราต้องติดตามนะครับและเมื่อเขาเข้ามาแล้วความสัมพันธ์ของทานและไทยจะสั่นคลอนมากน้อยแค่ไหนเพราะอีกคนก็เลือดร้อนแบบสุดๆทานจะจัดการความรักครั้งนี้อย่างไรทั้งไทยและเด็กคนนั้นถ้าซีรีส์หยิบเรื่องนี้มาทำมันต้องน่าดูแน่นอนนะครับอีกประโยคที่ตัดออกไปไม่ได้คือไหนจะถึงเวลาแล้วที่วัดจะต้องเลือกระหว่างความรักหรือครอบครัวที่ต้องกลับไปดูแลความรักครั้งนี้จะทำให้พวกเขาก้าวผ่านมันไปอีกครั้งหรือถึงคราวที่พวกเขาจะต้องยอมแพ้กันแน่ที่วัดซึ่งก็หมายถึงไทยนะครับเขาจะเลือกระหว่างความรักหรือการกลับไปดูแลครอบครัวอย่างนั้นหรือทำไมไทยต้องเลือกหรือที่อย่างที่เรารู้กันว่าบ้านของไทยนั้นนะครับได้ทำเป็นรีสอร์ทที่กระบี่ผ่านมา7ปีทางครอบครัวของไทยอาจจะถึงเวลาเปลี่ยนมือคนดูแลธุรกิจส่งต่อให้ไทยของเราหรือเปล่าซึ่งนั่นก็หมายความว่าไทยอาจจะต้องกลับไปอยู่ที่บ้านที่กระบี่และระยะทางที่ห่างกันอาจจะทำให้ความรักครั้งนี้ไม่ราบรื่นอีกทั้งเมื่อมีคนเข้ามายุ่งกับไทยอีกมันก็อาจจะทำให้ถึงจุดเปลี่ยนของทานและไทยที่จะต้องหาคำตอบที่ดีที่สุดให้กับความรักของเขาทั้งสองคนนะครับหากเป็นไปตามที่นิยายเขียนเอาไว้ผมว่าเรื่องราวในภาค2นี้ต้องเข้มข้นแล้วก็มีปมมากแน่ๆนะครับแต่ทั้งหมดคือการคาดเดานะครับไว้ตัวทีเซอร์หรือมีเนื้อหาอะไรที่ทีมงานปล่อยออกมาเพิ่มเติมเราจะนำมาคุยกันอีกครั้งแน่นอนส่วนตอนนี้ทางซีรีส์ได้มีการอ่าน
บทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยได้พี่เมย์เป็นคนเขียนบทซึ่งพี่เมย์เนี่ยก็เป็นเจ้าของบทประพันธ์ของเรื่องนี้นะครับก็เชื่อมือได้เลยว่าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนและมีการแคสตัวละครเพิ่มขึ้นอีกหลายคนเลยนะครับเพื่อที่ทำให้เรื่องนี้สมบูรณ์มากที่สุดเหล่านักแสดงก็ทยอยกันเข้ามาเวิร์กช็อปไม่ขาดสายทาง Twitter ของซีรีส์นะครับก็ได้อัปเดตบรรยากาศตลอดซึ่งดูทุกคนก็ตั้งใจกันมากเลยทีเดียวนักแสดงหลักน่าจะเป็นทีมเดิมที่เคยฝากผลงานไว้ในภาคแรกและกลับมาแสดงบทเดิมอย่างแน่นอนส่วนตัวละครใหม่นั้นเป็นนักแสดงที่แคสเพิ่มนะครับคิดว่าน่าจะเปิดกล้องในไม่ช้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างตื่นเต้นกันไหมไว้มีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับจากทางซีรีส์ทาง Wildflix จะรีบนำมาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับส่วนใครมีความคิดเห็นแล้วก็สนใจเรื่องนี้นะครับก็ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องทานท้าย The Series Season 2 มาอีกเมื่อไหร่นะครับเราจะมาพูดคุยกันอีกอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Wildflix เราด้วยนะครับขอบคุณมากครับ